หิวมาจากไหนทีอืมอืมให้ดูตอนกินโอ้โหตัวยาวจังเลยกะทิเมื่อคืนนอนข้างนอกห้องกินไม่พูดไม่จาเลยทีดูตอนอ้าปากเบิดนั่นเอาให้เห็นตอนอ้าปากเบิดนั่นเงียบหนีเลยแม่ถ่ายรูปบ่นด้วยโดดหนีเลยทำไมอะลูกกินต่อไหมไปถ่ายเขาไม่ชอบให้ถ่ายตอนกินมากินต่อเลยกินต่อกินต่อมีอารมณ์เสียด้วยมีพักด้วยตอนกินนะฮะ